แมคโครมาแต่งทางให้ก่อนครับนี่มันลมครับท่านผู้ชมคุณครับรถพ่วง2 คันรอมาเทครับอีกคันหนึ่งกำลังแลนมากคุณครับอู้นี่ไก่จำทางให้พร้อมครับมาแล้วครับนิโนวิกเตอร์500ครับลากพวงมาแล้วไม่ลมครับคุณผ่านไปได้สวยครับผ่านไปได้สวยอ๋อคือลงซ่าเนี่ยรอคนขับมาถอดพ่วงครับถอดสลักพ่วงปลาเล็งแห้งแล้วนี่มันลมปลาถึงกำลังถอดสลักครับถอดสายล่มสายยังครับสายล่มครับถอดสลักแล้วนี่เล็กคำไม่พร้อมครับว่าเบิ้งครับว่าปลาพลาดไปได้ไหมร้อยเอาเบิ้งกันครับว่าคันนี้ผ่านไปได้ปะทางกระลมครับท่านผู้ชมน่าจะไม่มีปัญหาครับถอยมาแล้วตาเราถอยมาแล้ว
มาลุ้นกันครับนี่แหมเด็กมาแล้วครับเด็กมาแล้วเลยอ๋อมีแรงไหมฮะครับตากับไม่ยุ่งหาครับทานฉลุยครับสบายคันนี้18 ล้อครับอารมณ์ครับไปเลยครับโอ้ติดเลยครับเลยอ๋อสายดำรุดโอ้อีเลียสายดำรุดครับเนี่ยกำลังต่อโอ้ขึ้นมาเข่าแล้วพ่อสายดำรุดครับนี่น้ำมันยังนะไหนละเมื่อกี้สายดำรุดครับเป็น18 ล้อครับคันนี้มาท่านใดบอกคือว่าเขาสายดำรุดครับเขาว่าพ่อคือว่าเขาอ่ะมันว่าเขาเนี่ยนะเหมือนมันเขาสุกเข้าไปแล้วมันบดีกันไว้ไหมตัวล็อกมันบ่ล็อกให้นะเวลาเขาสุกเข้าไปแล้วต้องล็อกด้วยเนาะเอาได้แล้วบ่ว่าท่านใดเนี่ยนะตัวล็อกไหมมันบ่ล็อกไหมเนี่ยครับเขาสุกเนี่ยได้แล้วครับเมื่อกี้คนขับเพิ่นไม่ได้ขึ้นเกียร์ฝากไว้ครับเล็กต่อมาเขาครับเลื่อนเสียบบ่ได้แล้วครับไม่มีปัญหาครับนี่ครับ
ทรายครับโอ้เทถ่ายเสียงดังครับ